มาเนี่ยถ้าเผือกเนี่ยถ้าเผือกเขาปลูกใต้ร่องเขาปลูกใต้ร่องห่างกันระยะห่างไม่เกิน30 เซนถ่ายรูปผมไม่เชื่อมันโมแมนว่าถ้า40 50มันเผือกหันหัวมันคำหนึ่งมันโมนี่มันไม่ได้คือมันทำหนังเลย